วีนางนาวิเกเตอร์มาหลายตัวแล้วว้ายทุกคนสวัสดีจ้าฉันเองจ้าใหม่จ้าโอเควันนี้อากาศดีมากที่นี่คือตอนนี้แดดออกบางช่วงมันก็จะแบบว่ามีเมฆบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเช็คสภาพอากาศมาแล้ววันนี้ก็จะประมาณ24องศาคืออุณหภูมิสูงสุดวันนี้จะเป็น24องศาก็คือแบบว่าชิลมากแล้วถ้าบวกกับแดดออกมันก็คือจะแบบอุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยและอากาศดีอย่างนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยๆเนาะทุกคนก็ต้องแบบว่าใช้โอกาสนี้ที่แดดออกทั้งทีฉันกับแม็กซ์ก็เลยพลิกเส้นทางการเดินป่าก็บางช่วงมันก็จะเป็นแบบเดินป่าบ้าง Bitte in 3 Kilometern den linken Spuren folgen. นางนาวีนางนาวิเกเตอร์ ไม่เป็นไรก็คือพลิกเส้นทางจากอันนี้มาคือมันบางอันบางทัวร์มันจะเป็นแบบว่าเดินป่าบางอันเป็นเดินเขาบางอันก็คือแบบเดินทางลาดเดินริมแม่น้ำเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีแบบหลากหลายมากแล้ววันนี้ก็เลยพลิกมาอันหนึ่งซึ่งในเนี้ยมันเห็นเป็นแบบเป็นรูปน้ำตกอ่ะอยากไปดูว่ามันจะเป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่าแล้วนั้นก็มีเขียนว่าบางช่วงแบบว่าต้องถอดรองเท้าเดินลุยน้ำอะไรอย่างเงี้ยลองดูก็ในหนังสือมันบอกว่าระยะทางทั้งหมด11กิโลเมตร11.6 กิโลเมตรก็คือใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง15 นาทีแต่ว่าจากประสบการณ์แล้วเวลาเราเดินกันเราก็จะใช้เวลาเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่ามัวแต่ชมนกชมไม้เนาะแล้วก็ต้องคอยดูว่าจะเป็นยังไงโอเคจ้าตอนนี้มาถึงที่ที่จะเริ่มเดินแล้วนะแล้วก็จอดรถเรียบร้อยแล้วก็มาเจอน้องวัวน่ารักมากฮัลโหลเธอสวัสดีเฮ้ยมันเดินมาหลายตัวแล้วสวัสดีจ้า peace kann man anfassen Ja, aber dann wirst du abgeschleckt.แต่ว่าแมลงวันเต็มตาเลยอ่ะเฮ้ยอย่าทะเลาะกันไปเราไปเดินกันดีกว่าก็นี่มันจะมีความป้ายบอกทางตลอดทางนะถ้ามากับจักรยานก็มาได้แต่ว่าตรงนี้มันก็จะมีความขึ้นเขานิดนึงแต่ว่าที่ดูมาในหนังสือเมื่อกี้มันเหมือนกับว่าทางขึ้นทางลงมันประมาณแบบว่า270เมตรคือแบบมันไม่ได้ขึ้นเขาแบบเขาจ๋าขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เป็นทางลาดทางชันเหมือนกันโอเคพี่แม็กไปแล้วที่เห็นในแบ็กกราวด์ตอนนี้ก็คือเทือกเขาเอลป์นะจ๊ะคือเราอยู่ไม่ไกลมากจากเทือกเขาตรงนั้นแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งไม่รู้เห็นไหมตรงไกลๆนู้นจะเห็นเป็นทะเลสาบอันใหญ่อยู่เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันว่าเราจะเห็นวิวทะเลสาบมากกว่านี้ไหมโอเคไปต้นไม้นี้นะอย่าไปโดนนะมันมีหนามเด็กๆเยอะๆพี่แม็กบอกว่าข้างล่างมันถ้าไปโดนมันจะเจ็บเพราะว่านางมีหนามเยอะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าคนเอามาทำเป็นชาอยู่หรือเปล่าอันนี้เราก็เข้ามาในป่าแล้วนะทางเดินเป็นทางเดินแบบนี้แล้ว
ไม่ใช่เป็นทางเดินแบบคอนกรีตแล้ว เป็นทางเดินธรรมชาติไปค่ะแกฉันได้มาเจอทะเลสาบคือนางบอกว่าตรงเนี้ยแบบสามารถเล่นน้ำได้แต่แกดู ฉันไม่ลงไปเล่นเด้อย่าสูงมากคือถ้าเป็นประเทศไทยนี่คือแบบฉันคิดไปแล้วว่ามันจะมีจระเข้ ที่นี่ไม่มีเด้อว้ายตกใจปลากระโดดตกใจ ลงไปดูซิว่าเราจะเห็นน้ำชัดกว่านี้หรือเปล่าอุ้ยฉันตกใจไปหมดเลยทางแต่จริงๆก็คือมันไม่มีอะไรมีแต่ไม้ไหนอะเห็นไหมอะไงตรงนี้ไงแม็กลงได้นี่เว้ยแมลงเต็มเลยมีบ้านตรงนู้นด้วยอ่ะสีเป็นสีดินนิดหน่อยอ่ะเอ้ยไม่เอาอย่าดับอย่าพักตอนนี้เดินมาประมาณจะ1 ชั่วโมงแล้วก็ประมาณนี้แหละวิวก็คือยังไม่ถึงแบบยังไม่ถึงวิวพอยท์ที่สามารถเห็นวิวเมืองอะไรแต่ว่ามันก็แบบมีความร่มรื่นความป่าก็เดินมาก็เจอคนแบบจ็อกกิ้งบ้างหรือว่าปั่นจักรยานเมาท์เทนไบค์ผ่านไปบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าถือว่าเป็นรูทที่แบบค่อนข้างสงบแล้วก็น่าเดินอ่ะ มันเดี๋ยวมันจะมีช่วงที่แบบว่าจะไปน้ำตกใช่ไหมที่ให้ดูในหนังสือก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีน้ำเหมือนในรูปไหมหรือว่าจะเหมือนที่เคยไปพังงานแม็กซ์ก็บอกว่าตอนไปพังงานเหลือน้ำนิดเดียวเห็นน้ำอยู่บ่อน้อยๆก็ไปนั่งแช่กันจุ่มกันอยู่แต่ว่าวันนี้ก็คงไม่ได้เล่นน้ำหรอกเดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไงคือแบบบางคนอาจจะงงว่าทำไมต้องมาเดินในป่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือมันเป็นเหมือนกับกิจกรรมยามว่างของคนที่นี่แหละก็คนส่วนใหญ่ก็จะชอบแบบว่าเข้าป่าเดินเล่นปีนเขาไปทะเลสาบว่ายน้ำอยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเป็นการใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งก็เดี๋ยวดูรายการว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวข้างหน้าน่าจะมีแบบว่าเป็นโบสถ์เล็กๆด้วยเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะจ๊ะตอนนี้เรามาถึงแล้วโบสถ์น้อยกลางป่าคือน่าเป็นฟีลแบบว่าที่มานั่งแบบว่าสวดมนต์อะไรประมาณเนี้ยเป็นแบบนี้จ้าก็คือเหมือนกับมีพระแม่เป็นรูปปั้นพระแม่อยู่นะใช่ไหมแล้วก็เป็นที่นั่งก็คือแบบคนสร้างเขาอาจจะแบบว่ามีแบบประสบพบเจออะไรในป่านี้คือไม่ใช่เรื่องลึกลับนะหมายถึงว่าแบบอะไรดีๆสักอย่างอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบอยากจะนึกถึงก็เลยระลึกถึงก็เลยทำด้วยกันมาสร้างแกจริงๆแล้วอ่ะลืมบอกจริงๆแล้วน้ำตกที่อยากมาดูอ่ะมันอยู่ต้นทางที่เราเข้ามาเลยนะคือทางนี้มันเป็นทางที่แบบว่าสามารถเดินเป็นวงกลมได้แล้วกลับไปจุดเริ่มต้นใช่ปะและอีน้ำตกอ่ะมันอยู่ทางต้นทางแต่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากมาดูน้ำตกใช่ไหมแต่เราอ่ะขอเดินให้ครบวงก่อนแล้วเราค่อยกลับไปดูน้ำตกเหมือนแบบทิ้งไว้เป็นไฮไลท์เพราะว่าถ้าฉันดูน้ำตกเสร็จแล้วอ่ะฉันอาจจะอยากแบบว่าเฮ้ยเราต้องเดินหรอแกก็ได้ก็เลยเดี๋ยวกลับไปดูย้อนไปดูน้ำตกกันตอนจะกลับโอเคที่เราออกมาจากป่าคือเดินมา2 ชั่วโมง 20 นาทีแล้วก็ออกมาจากโซนป่าแล้วก็โชคดีมากมาเจอฟู้ดทรัค เพราะว่าหิวแล้ว
ก็เลยแวะกินแป๊บนึงเรามาถึงแล้วทุกคน โอเคอยู่เนาะทางเข้ามาเหมือนประเทศไทยเลย แบบมันเป็นป่าแล้วก็เดินเข้ามาจริงๆแล้วเดินเข้ามาประมาณแบบ2-3 โลเลยอะแล้วก็มีทางแบบทางชันทางอะไรเงี้ยแต่ถือว่าวันนี้มิชชั่นคอมพลีทมากๆย่าน้ำตกโอเคงั้นเราจบการเดินทางตรงนี้ดีกว่าเนาะก็คือตอนนี้ถ้าจับเวลาก็คือเราเดินทางไปทั้งหมด5 ชั่วโมงเดินเท้าแล้วก็มาตกที่น้ำตกนี้ชอบมากไม่คิดว่าแบบจะมีมุมนี้อยู่นะเมืองนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้ว trekking route เนี้ยมันอยู่ระหว่างทะเลสาบ2 อันเนาะอามาเซกับสตานเบเซแล้วก็เดี๋ยวแต่ว่าจริงๆอ่ะมันไม่มีวิวพอยท์ที่จะเห็นทะเลสาบทั้ง2 อันเลยแต่ว่ามันจะเห็นเทือกเขาเนาะที่แบบว่าเดี๋ยวลงรูปให้ดูแต่เดี๋ยวเราแปะรูปให้ดูว่ารูปทะเลสาบเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แต่ว่าวันนี้สนุกมากเดิน5 ชั่วโมงเลยแล้วคราวหน้าถ้าเดี๋ยวไปเที่ยวทะเลสาบที่ไหนหรือไปเที่ยวเขาที่ไหนเดี๋ยวจะเอามาให้ดูโอเคบายฉันเหนื่อยแล้วก็แกฉันยังต้องเดินไปที่รถอีกอะดีนะเนี่ยมันเป็น round trip นะมันเดินเป็นวงกลมอยู่แล้วก็คือตรงนี้ก็อีกแป๊บเดียวก็ถึงที่จอดรถแล้วเมื่อกี้ที่บอกที่น้ำตกว่า5 ชั่วโมงอะจริงๆไปถึงน้ำตกมันก็ประมาณ4 ชั่วโมงหน่อยๆมั้งแต่นี่ว่าถ้าถึงที่จอดรถอะก็5 ชั่วโมงจริงๆเลยแกกลับบ้านแล้วนะบายไม่สนใจเลย